พี่ได้อะไรอ่ะหอยโครง โอ้ตัวใหญ่แท้ใหญ่หอยโครงมันเดี๋ยวนี้แทบจะสูญพันธุ์แล้วนะแต่ว่าบางพื้นที่ก็หอยเชอรี่ยึดจนหมดแล้วนี่อันนี้ก็เป็นหมายลับอีกหมายหนึ่งบอกไม่ได้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะเอาไปต้มแล้วก็จิ้มกับนี่ส้มตำพรุ่งนี้ส้มตำกุ้งเต้นแล้วก็มีนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็หอยโขงด้วยจัดไปล้ำขนาดแล้วพรุ่งนี้โอเคอร่อยมอร้อง